สวัสดีครับมีรถใหม่มานำเสนออีกคันนะครับเพิ่งทำเสร็จจะบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกนะครับของตระกูลซูซูกิที่เคยทำเป็นที่เคยเอามาทำนะครับปกติจะเป็นยามาฮ่าคาวาซากิแล้วก็ฮอนด้าซูซูกินี่รถช็อปเปอร์มีน้อยมากคันนี้เป็นซูซูกิอินทูเดอร์1,400ซีซีค่อนข้างหายากครับคันนี้คัสตอมใหม่นะครับลองมาดูทีละจุดเลยเริ่มจากตัวบนนะครับเป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งใช้แฮนด์เดฟใช้ปั๊มเบรกของฮาร์เลย์นะครับปั๊มเบรกมือเบรกของฮาร์เลย์นะครับแล้วก็ปั๊มคลัตช์ก็เหมือนกันปั๊มคลัตช์ก็ใช้ของฮาร์เลย์เหมือนกันแต่สวิตช์ไฟซ้ายขวาจะเป็นสวิตช์ไฟเดิมนะครับไม้ลูกเล็กไม้แต่งลูกเล็กปลอกแฮนด์บอกแฮนด์เป็นยางนะครับอันนี้คันนี้จะเน้นเป็นโทนดำนะครับดำสลับกับสีเงินนะครับเพื่อความดุชุดหน้าเป็นชุดหน้าเดิมนะครับแผงคอกับโชคเดิมไฟหน้าเป็นไฟตะแกรงลูกเล็กแล้วก็ไฟเลี้ยวก็ใส่เป็นไฟตะแกรงจะได้เข้ากับไฟหน้าคันนี้ไม่ได้เก็บทั้งคันนะครับเก็บชุดสีพวกถังบังโคลนเฟรมเนี่ยเป็นสีเฟรมเดิมนะครับไม่ได้ทำล้อหน้าใส่ล้อใหญ่นะครับขอบ16บางคนแต่งแกนโชคดีครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่ครับสภาพสวยทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่เยิ้มยางหน้าเป็นลายฟันเลื่อยนะครับดูครับดอกยางยังไม่ต้องห่วงครับยางฟันเลื่อยดอกยางสูงอยู่แล้วดอกยางยังเยอะเป็นดิสเดียวนะครับเครื่องแน่นอนเครื่องดีแน่นอนครับออกจากทางร้านขายทุกคันเครื่องดีทุกคันครับรับประกันได้เลยไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมหยดลงพื้นนะครับแห้งสนิทออยล์คูลเลอร์เดิมทอชุบโครเมียมมาใหม่ครับยังไม่ได้เช็ดโดนฝนมาฝาปิดข้างด้านข้างซ้ายหายไปอันนึงแต่ก็ไม่น่าเกลียดมากครับฝาข้างก็ชุบโครเมียมแล้วเบาะสปริงอันนี้เป็นหนังแท้นะครับใช้หนังแท้ตามที่ปิดใต้เบาะเหมือนเดิมเพื่อความเรียบร้อยบางคนแต่งครับแบบยาวครึ่งล้อใส่ป้ายทะเบียนติดด้านข้างยางหลังก็ล้อหลังก็เป็นขอบ16เหมือนกัน
ใส่ยางฟันเลื่อนกันดอกเหลือเยอะๆคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของรถเดิมเนี่ยเขาเอาไปจัดทรงมาแล้วนะครับทางผมเอามาทำเรื่องระบบไฟเปลี่ยนปั๊มติ๊กกล่อง CDI คอยหัวเทียนนะครับเปลี่ยนแล้วแล้วก็สายหัวเทียนก็เปลี่ยนนะครับเป็นสายหัวเทียนแต่งของเมกานะครับสายสีเหลืองสายแต่งนี่ผมหาสีดำไม่ได้มันมีสีเหลืองกับสีแดงสีแดงก็สั่งยากเหลือเกินนอกจากสั่งทำบ้านเราดูครับความสมบูรณ์ของเครื่องนะครับสภาพดีครับคันนี้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่นะครับของเดิมมันดังเริ่มดังแล้วเลยเปลี่ยนใหม่ซะเลยแล้วก็เปลี่ยนพันเซอร์ด้วยพันเซอร์เนื่องจากมันสตาร์ทยากเวลาเครื่องขับได้ปกตินะครับแต่ว่าถ้าดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่สตาร์ทยากครับโดยรวมประมาณนี้ครับสวยนะครับ1400 ซีซีนี่แรงกำลังเหลือเยอะเลยครับขี่มันครับบิดมือโอเคลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับนี่ครับปั๊มติ๊กทำงานนะครับเห็นไหมครับมันจะดันน้ำมันลงทีละนิดอาจจะไม่เห็นดูยากหน่อยฝั่งนี้เห็นครับนี่ครับปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับสตาร์ทกดเบาๆนะครับสตาร์ทง่ายไปรับรองไม่ผิดหวังครับคันนี้ขายอยู่ที่ 250,000 บาทครับโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถคันต่อไปของทางร้านนะครับขอบคุณครับ